ครับมันนี่สิพามาเรียนเบาจุฬาเนาะครับเนาะ2 เม็ดครับเบาดวงนี่ครับก็ถือว่างามครับดวงนี่ครับเฮ็ดได้งามอยู่ครับเดี๋ยวมาถาเบิ่งกันเลยครับล่มกับแห้งครับตอนนี้ครับพี่ครับเบิ่งต้นกล้วยครับเดี๋ยวมาถาเบิ่งกันเลยครับครับวันนี้ก็มาพอครับผมอีกครับบาวจุฬาอีสานเนาะครับเนาะครับคือวันนี้ก็ล่มดีครับตอนนี้ก็ล่ม6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับวันที่7 กุมภาพันธ์ครับปี63ครับตอนนี้ก็7 นาฬิกาครับมาแลนบาวครับนี่ครับเสือกบาวครับนี่ตอนนี้ก็ได้แล่นขึ้นไปแล้วครับนี่ครับสั้นครับสุดยอดครับบาวโดนี่ก็ขนาด2 เมตรครับธนูกับขั้น1.40 ครับธนูหน่อยเนาะครับเนาะใบ80 เซนครับสำหรับผู้ใดที่เขามาเบิ่งครับคลิปนะครับเนาะเรียนบาวครับก็อย่าลืมกดติดตามครับแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนครับเพื่อสิได้รับคลิปใหม่ๆครับ